นี่ถ้าจะได้เห็นเก๋ๆยึดไม่ก่อยแจ้งเลยพ่อมิ้นไม่เคยเจงไม่ได้ท่านฮะก็จะช่วยได้เล็กเลยđồ ọ à thầm lé mà ngàn baoต้มหนังbữa có con phút lên nóng đi dài đi vậyเอาออกเลยอ่างเปานูเพื่อนจะเล่นด้วย